คิดจะเติมเกมคิดถึง Nario เกมบริการเติมเกมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยได้มากกว่าเติมเองลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นอยู่นะครับเพียงแค่คุณเติมเพชรแพ็คใดก็ได้กับร้าน Nario ครับ1แพ็คคุณจะได้รับ1สิทธิ์ในการสุ่ม VIP ครับผมโดยที่เราจะทำการสุ่มผู้โชคดีทุกๆสิ้นเดือนครับอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะสวัสดีครับผมแอลจาก Channel Mr. L นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มาตามสัญญาครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของตัวคูณต่างๆในตัวละครแล้วครับว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนเนี้ยตัวเราสมดุลหรือยังค่าไหนขาดค่าไหนเกินนะครับโดยเฉพาะเรื่องของดาเมจธาตุเนาะเพราะว่าการ์ดธาตุเนี่ยมันจะมากับแพทใหม่110สิ้นเดือนนี้นี่เองครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะพูดถึงตัวละครแบบธรรมดาบ้านๆทั่วไปที่ค่าเพนเนี่ยไม่เกินโบนัส 150% นะครับเพราะว่าคนที่เพนเยอะกับเพนน้อยเนี่ยลักษณะการบาลานซ์ตัวละครมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยครับวิธีการคิดที่ผมจะแสดงให้เพื่อนๆดูในวันนี้ผมจะเรียกมันว่าวิธีการเทียบตัวคูณครับซึ่งตรงนี้มันเป็นส่วนย่อยๆของการคำนวณดาเมจเกม ROX ครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับสามารถคิดดาเมจออกมาเป็นเลขได้แล้วว่าเราทำดาเมจได้ประมาณเท่าไหร่แล้วใกล้เคียงกันในเกมเนี่ยจริงๆคลิปนี้ไม่ต้องดูก็ได้ครับผมเพราะว่าอันนั้นคือแบบคุณเป็นคนแอดวานซ์แล้วอันนี้เป็นแค่ความรู้พื้นฐานนะครับโอเคครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปเทียบตัวคูณนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนแหละว่าตัวคูณแต่ละตัวในตัวเราเนี่ยครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีเท่าไหร่สำหรับตัวละครทั่วๆไปนะครับที่ไม่ได้เป็นสุลต่านอะไรชาวบ้านเล่นผมแนะนำว่าให้จดตัวคูณมา4ตัวด้วยกันครับตัวที่1ครับผมคือดาเมจธาตุที่เราใช้ประจำครับผมถ้าไม่มีก็ไม่ต้องจดนะครับตัวที่2ครับจะเป็นส่วนของดาเมจโบนัสครับเอาที่เป็นเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับอันนี้ก็พยายามใช้บัฟให้ครบนะครับผมเพื่อที่จะให้ค่าตรงนี้ตรงที่สุดต่อมาครับก็จะเป็นแล้วแต่สายนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นสายคลิก็จดคีย์ดาเมจมาครับถ้าเกิดว่าเป็นสายเพนแบบผมเนี่ยเป็นดาเมจขาวนะครับก็ให้จดค่าไฟนอลเพนบวกกับค่าเพนพื้นมาครับรวมกันได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็บวกกันมาให้เรียบร้อยครับแล้วก็ค่าตัวคูณสุดท้ายครับคือค่าแท็กเปอร์เซ็นต์ตัวเนี้ยมันจะต้องใช้ขั้นตอนในการหานิดนึงแต่ไม่ได้ยากอะไรครับแค่ในเกมมันไม่ได้โชว์ให้เราดูตรงๆเฉยๆวิธีการหาก็คือคุณมาที่หน้าต่างของสวมใส่นี่แหละเสร็จแล้วก็เปิดพวกของสวมใส่ครับที่มันให้ค่า PX แท็กมาเวลาตีบวกมันจะให้ค่าแท็กเปอร์เซ็นต์มาด้วยครับเอาเลขพวกนี้มาบวกรวมกันให้หมดครับผมอย่างผมเนี่ยหอกมี75ผมมีประดับอีก2ชิ้นครับอีกชิ้นละ12รวมเป็น24เนาะได้ 99% ครับแล้วมาดูค่ารีไฟล์ของเราครับสำหรับผมเนี่ยมีรีไฟล์โบนัสอยู่ที่ขั้น1ผมก็บวกเข้าไปอีก 10% จะได้มาอยู่ที่ 108.9 ครับจากนั้นผมก็ค่อยไปบวกอะไรยิบย่อยทั้งหลายครับเช่นคอสตูมเฮดเกียร์ครับผมจะมีอยู่อีก 3% ครับจากนั้นครับก็จะมีส่วนของบัฟสกิลนะครับบางอาชีพก็จะมีอย่างผมเนี่ยหลอดไนท์มีหลอดออร่าครับบวกพีดาเมจอีก 10% ครับผมเสร็จแล้วผมก็จะไปดูในส่วนของอาวุธเงาครับอาวุธเงาเนี่ยมันก็มักจะมีค่าแท็กเปอร์เซ็นต์ที่เป็นสายหลักของเราสายตรงให้มาครับผมแล้วแต่เลเวลว่าเราอัพไปเท่าไหร่สำหรับผมเลเวล10 8% ครับเพราะฉะนั้นค่าแท็กเปอร์เซ็นต์ของตัวผมเนี่ยจะอยู่ที่ 129.9% เราค่าทั้งหมดเนี่ยไปเขียนลงในกระดาษหรือจะทำเป็นตาราง Excel ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดเลยครับผมซึ่งตรงนี้ครับมันก็จะเป็นส่วนของสเตตัสตัวละครผมเองครับที่ผมไฮไลท์ไว้ตรงนี้อันนี้เป็นสเตตัสดิบๆที่ยังไม่ได้เอาไปคิดผ่านอะไรเลยครับซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะทำการทดลองคำนวณดูครับว่าแพทเลเวล100ที่จะมาในอนาคตเนี่ยครับการ์ดในประดับผมควรจะใส่เป็นอะไรดีเพื่อที่จะให้ทำดาเมจได้มากที่สุดครับปัจจุบันเนี่ยผมมีการ์ดมารีนสเฟียร์อยู่2ใบการ์ด SS ที่ให้ค่า Final Tier 3% อีกใบหนึ่งซึ่งผมก็มีแผนที่จะถอดออกเร็วๆนี้นะครับผมก็เท่ากับว่าการ์ดที่ให้ตัวคูณเนี่ยก็จะมีแค่มารีน2ใบเท่านั้นนะครับทีนี้ก่อนที่จะไปคิดเนี่ยครับเราก็ทำการแปลงค่าอะไรนิดหน่อยให้มันเป็นค่าในอนาคตนิดนึงครับผมจะเป็นตารางอันนี้ครับตอนที่ผมเปลี่ยนเป็นรูนไนท์แล้วเนี่ยผมจะได้บัฟมา1อย่างเป็นบัฟดาเมจธาตุทำให้ดาเมจธาตุของผมเปลี่ยนไปครับมันจะเพิ่มขึ้นมาอีก 20% อีกค่าหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือส่วนของค่าเพนครับตรงเนี้ยมันลดลงครับผมสาเหตุที่ลดก็เพราะว่าเวลาเอาค่าเพนมาใช้งานจริงครับมันจะต้องหักลบดีเฟนส์ของเป้าหมายแล้วด้วยซึ่งมอนเตอร์แต่ละตัวดีเฟนส์ก็ไม่เท่ากันครับแล้วแต่ว่าเราจะเอาอะไรมาอ้างอิงสำหรับผมเนี่ยผมจะเอาดีเฟนส์ของบอส MVP เป็นตัวอ้างอิงครับซึ่งบอส MVP ของแพทปัจจุบันตอนนี้ครับดีเฟนส์เขาจะอยู่ประมาณ 60% เดี๋ยวแพทหน้าเข้าครับผมแม็กเลเวลเราเพิ่มขึ้นไปถึงเลเวล100เนาะบอสเนี่ยมันก็อัพเลเวลได้ครับพอเลเวลมันเยอะขึ้นดีเฟนส์มันก็เยอะขึ้นด้วยครับผมก็ประมาณเอาไว้ว่าดีเฟนส์เนี่ยมันน่าจะเพิ่มขึ้นไปถึงประมาณสัก 70% ครับผมก็เลยเอาเลข70มาลบกับตรงนี้แล้วก็ตีเป็นเลขกลมๆออกมาทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเรามาดูเรื่องของสมดุลครับผมค่าสีค่าตรงนี้ครับเราจะเอาอะไรเป็นตัวอ้างอิงดีล่ะว่า
สมดุลมันควรจะอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้มันแล้วแต่อาชีพครับผมสำหรับอาชีพผมเนี่ยผมจะใช้ตัว attack เปอร์เซ็นต์ตัวอ้างอิงครับเพราะว่า attack เปอร์เซ็นต์ที่ผมได้มาส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากบัฟที่ผมมีอยู่แล้วมาจากอาวุธที่ผมถอดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมสลับมันเป็นอย่างอื่นอีกไม่ได้แล้วครับมันไม่มีอาวุธที่แบบไม่ให้ค่า attack มาไปให้ค่าเพนแทนอะไรแบบเนี้ยยังไงมันก็ให้ attack อย่างเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยใช้ attack ตัวเนี้ยเป็นพื้นฐานของผมด้วยความที่มันมีเยอะด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็บาลานซ์ค่าอื่นๆเนี่ยเข้าเอาค่า attack ของผมครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูตอนนี้เนี่ยค่าทุกค่าของผมเนี่ยมันขาดหมดเลยครับต่อให้ได้บัฟสกิลในอนาคตมาช่วยแล้วธาตุผมก็ยังขาดอยู่ดีทีนี้ครับผมสิ่งที่ผมขาดเยอะที่สุดเนี่ยก็คือโบนัสใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราตามทฤษฎีแล้วนะครับเราต้องดันค่าเปอร์เซ็นต์ทุกค่าให้มันเท่ากันผมก็ควรที่จะดันค่าโบนัสขึ้นใช่ไหมครับช่องการ์ดในประดับครับผมที่ผมจะเอาการ์ดมาใส่เนี่ยมันมีเพิ่มอีก4ช่องผมก็ควรจะใส่โบให้เยอะที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ถ้าเกิดอ้างตามทฤษฎีซึ่งก็คือออกมาเนี่ยก็จะเป็นมารีนสเฟียร์3ใบเพราะว่ามันใส่ช่องการ์ดพิเศษไม่ได้การ์ดพิเศษที่เหลืออีก3ช่องมันใส่ได้แค่การ์ดธาตุครับมันไม่มีตัวคูณอย่างอื่นละก็เป็นค่า 15% ใส่เข้าไปอีก3ใบลักษณะก็จะออกเป็น3ท่า3โบครับผมและสเตตัสก็จะออกมาเป็นแบบนี้ตัวคูณของผมก็เพิ่มขึ้นครับแต่ถามว่าสเตตัสตรงนี้บาลานซ์ไหมมันไม่บาลานซ์ละค่าธาตุเนี่ยมันเกินไหมครับมันล้นครับผมอันนี้ล้นแน่นอนเลยครับแต่ทีนี้ครับด้วยความที่การ์ดธาตุเนี่ย1ใบครับผมมันให้ธาตุ 15% เทียบกับการ์ดโบที่ให้โบแค่ 6% เองเนี่ยถ้าเกิดว่าผมยอมเสียสละครับผมถอดโบออกครับ 6% ไปใส่การ์ดธาตุแทนอะดาเมจผมมันจะดีขึ้นหรือเปล่ามันจะแรงขึ้นหรือเปล่าครับผมนี่เลยครับผมก็ได้ทำการทดลองครับผมโดยที่คำนวณค่าต่างๆครับผมจะค่อยๆถอดการ์ดมารีนสเฟียร์ทีละใบแล้วก็ยัดการ์ดไฮด้าแดงเข้ามาแทนสังเกตว่าดาเมจผมพุ่งขึ้นตลอดเลยครับตัวคูณของผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนมาเยอะที่สุดตอนที่ใส่การ์ดธาตุ6ใบนะครับแล้วดูสเตตัสของผมสิครับมันไม่สมดุลเลยนะล้นไหมครับดาเมจธาตุล้นครับล้นแต่แรงครับผมทำไมถึงเป็นแบบนั้นตามทฤษฎีแล้วนะครับผมเราต้องทำทุกค่ายเท่าๆกันใช่ไหมครับแต่ในทางปฏิบัติครับผมไอของที่เราจะหยิบมาใช้ในแต่ละช่องของเราไม่ว่าจะเป็นการ์ดอุปกรณ์อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งออฟแมวครับมันไม่ได้ให้เปอร์เซ็นต์เท่ากันต่อ1ช่องเสมอไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคหลักการมันคือการทำทุกอย่างให้เท่ากันแต่ในทางปฏิบัติครับผมเราจะต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้ตัวเราคุ้มที่สุดครับที่เราสามารถหามาใช้เองได้ด้วยนะมันแล้วแต่งบของแต่ละคนนะครับซึ่งสำหรับตัวละครผมเนี่ยการที่ผมยอมดันค่าที่มันล้นไปแล้วอย่างค่าธาตุครับขึ้นทีละ 15% ครับผมมันได้ดาเมจเยอะกว่าการที่ผมไปดันค่าที่ผมขาดอย่างค่าโบขึ้นทีละ 6% ที่มันให้น้อยเกินไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมดุลของตัวละครในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เลขเท่ากันทั้งหมดเสมอไปแต่มันเป็นการที่คุณไปหาอะไรที่มันใช้แล้วคุ้มกับตัวคุณที่สุดนั่นแหละครับผมในกรณีที่เพื่อนๆต้องการที่จะเทียบให้กับเหมาะกับสายตัวเองเนี่ยเพราะแต่ละคนสเตตัสไม่เท่ากันไม่จำเป็นที่จะต้องทำตารางยืดยาวแบบผมครับที่ผมทำออกมาเยอะแยะขนาดนี้ก็เพราะว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดว่าตอนนี้สเตตัสของผมมันไม่สมดุลนะแต่ต่อให้มันไม่สมดุลครับมันก็แรงขึ้นได้ครับผมทีนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำให้มันง่ายครับจะเทียบแค่แบบระหว่างโบกับธาตุอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยมันทำได้ไหมทำได้ครับแล้วมันจะประหยัดเวลามากกว่าด้วยสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยก็คือไปจดเปอร์เซ็นต์ออกมาครับอย่างที่ผมจดมาตั้งแต่ตอนแรกแหละคุณอยากจะทดลองการ์ดอะไรเทียบกันคุณก็ไปจดเปอร์เซ็นต์พื้นนั้นที่ตัวคุณมีออกมาอย่างเช่นโบกับธาตุคุณก็ไปจดโบมาโบพื้นมีกี่เปอร์เซ็นต์ธาตุพื้นมีกี่เปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วครับไอ้พวกเปอร์เซ็นต์ตัวคูณอันเนี้ยแทบจะทุกอันในเกมเลยนะครับวิธีการแปลงของมันเนี่ยก็คือเอาไปหาร100แล้วบวก1ครับอย่าเอาเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ไปคิดนะเราแปลงเป็นตัวคูณก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวค่ามันจะเพี้ยนนะครับผมมันจะมีค่า critical damage ครับที่มันใช้วิธีแปลงไม่เหมือนชาวบ้านก็คือคุณต้องเอามาหาร100ครับแล้วไม่ต้องบวก1นะไม่เหมือนค่าอื่นนะครับพอคุณได้ค่าตัวคูณมาปุ๊บเอาตัวคูณมาคูณกันครับง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ครับมันก็จะมีเลขออกมาเลขนึงไม่ต้องสนใจครับว่ามันเยอะหรือน้อยอะไรต่างกันเท่าไหร่ครับแค่คูณทุกๆอันที่คุณแบบต้องการที่จะทดลองครับอย่างเช่นพื้นฐานใส่33ใส่42อะไรเงี้ยแล้วก็ไล่ไปสังเกตไหมครับว่าถึงแม้เลขมันจะไม่เท่ากันครับแต่ลักษณะของเลขมันไปในทางเดียวกันก็คือมันเพิ่มขึ้นเหมือนกันแค่นี้ก็ตอบได้แล้วครับว่าโอเคใส่การ์ดธาตุเยอะขึ้นแล้วถอดการ์ดโบมันแรงกว่าตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นพื้นฐานสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่ค่อยได้คำนวณดาเมจตัวเองเท่าไหร่นะครับผมทำให้เลือกในการใช้การ์ดใช้ของหรือว่าอะไรต่างๆที่จะหยิบมาใส่นะครับได้ดีขึ้นนะครับผมทีนี้ครับหลังจากคิดตรงนี้เป็นแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าพอเริ่มทำอะไรเป็นเนี่ยความสงสัยมันจะเกิดครับตรงนี้มันจะเป็นพื้นฐานในการให้คุณไปต่อยอดสำหรับใช้ตารางคำนวณดาเมจของผมอันนี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ตารางอันนี้มาให้เพื่อนๆด้วยนะครับตรงนี้ก็คือแบบคุณจะเอามาคิดได้ละเอียดขึ้นเลยว่าดาเมจคุณทำได้อะไรเท่าไหร่นะครับผมก็ช่วยในการทำของได้สำหรับผมเนี่ยก็คือดีมากๆเลยนะครับโอเคครับก็หวังว่าข้อมูลที่ผมเอามาแชร์กับเพื่อนๆในวันนี้เนี่ย
จะมีประโยชน์ในการรับแพทเลเวล100ที่กำลังจะมาสิ้นเดือนนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ